ไม่ทราบว่าใครขอขึ้นมาครับเพลงนี้ช่วงนี้สามชาติแล้วกันนะอยู่ในโลกความมืดอันลึกลับจงกระดับรับได้แต่ต้องเดียนจะมองหามองเห็นก็เป็นเพียงในความฝันยาวช้ำลงตัวนอนพอตื่นมาพังพบกับความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังเผาร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันร้อนจะมัวนอนนิ่งเฉยอยู่ทำไมถึงมาเป็นที่เหลือกินเนื้อเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินตัดโตและฟ้าดวงดาวตัวจิ๋วนี่สุดยอดมากเลยนะตัวจี๊ดจริงๆด้วยเ
เออ